ะครับผมวันนี้จะมาสอนเพลง Happy Birthday แบบง่ายๆนะครับผมก็คือเป็นการเกานะครับวิธีนี้สามารถเป็นการเริ่มต้นสู่การเล่น Finger Style ได้เลยนะครับแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่น่ารักน่ารักทุกคนใช้กันบ่อยแน่นอนฮะ yeah. ปีนึงใช้กับตัวเอง1ครั้งนะครับผมแล้วก็ใช้กับคนในครอบครัวได้ด้วยถ้าเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีคอร์ดอะไรกันบ้างนะครับผมคอร์ดแรกคอร์ด C นะครับแล้วต่อไปคอร์ด G นะครับจะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคอร์ด F major 7เดี๋ยวผมจะจับแบบไม่ทาบนะฮะจับเป็นแบบง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็มี D 7ครับแล้วก็กลับมา G อ่ะมีอยู่เท่านี้ฮะคอร์ดไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วถ้าใครฝึกแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขั้นต่อไปผมจะสอนในรูปแบบที่มันยากขึ้นอีกในการเล่น Happy Birthday แบบจังหวะชัฟเฟอร์ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้เอาแบบนี้กันก่อนเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละประโยคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในภาคของเมโลดี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นในรูปแบบของจังหวะนะครับจับในฟอร์มคอร์ด C แบบนี้นะฮะแล้วยกนิ้วชี้ออกมาเล่นเมโลดี้ครับตัวแรกดีดสายเปล่าสายที่3ครับนิ้วชี้ยังไม่ต้องกดนะครับ2ครั้ง happy คำว่า happy นะครับต่อไปคำว่า bird นะครับผมนิ้วชี้กดในสายที่3ช่องที่2ดีดพร้อมกับสาย5ครับเห็นไหมฮะ Happy Birthday ได้3คำแล้วนะครับผมต่อไปคำว่า Day ครับยกนิ้วชี้ออกครับดีดสาย3สายเปล่า Day ต่อไป To ครับกลับไปฟอร์มคอร์ด C ปกติครับ To อยู่ในสายที่2ช่องที่1ครับ To คำว่า You นะครับเอานิ้วชี้ออกแล้วก็ขยับฟอร์มคอร์ดขึ้นมาเป็นคอร์ด G แล้วนะครับผมแบบนี้ดีดสายที่2สายเปล่าพร้อมกับสายที่6ครับเป็นคำว่า You นะครับ Youนี่ก็คือเมโลดี้ในประโยคแรกทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็น Happy Birthday to you อีกทีหนึ่ง 3, 4 Happy Birthday to you โอเคได้ประโยคแรกแล้วนะฮะต่อไปประโยคต่อไปมันจะเป็นคอร์ด G นะครับกลับไปหาคอร์ด C เมโลดี้คล้ายๆกันฮะเล่นแบบนี้แบบนี้นะครับผมคอร์ดจีอยู่นะครับแบบนี้เมโลดี้เริ่มแรกเหมือนกันฮะสายเปล่าสายที่3 2ครั้ง happy ต่อไปคำว่า bird ครับสายที่3ช่องที่2ดีพร้อมกับสาย6ครับ bird แล้วคำว่า day ครับสายเปล่าสายที่3 day นะครับต่อไป to you ครับแบบนี้นะครับผมคำว่า to สายที่2ช่องที่3ครับนิ้วก้อย toแล้วกลับไปฟอร์มคอร์ด C ครับดีดสายที่2พร้อมกับสายที่5 you เห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือประโยคที่2นะครับลองประโยคที่2พร้อมกันอีกทีหนึ่งครับ3 4 Happy Birthday to you นี่คือประโยคที่2แล้วนะครับลองเล่นต่อกันดูไหมฮะลองดูนะฮะตั้งแต่แรกนะครับผมมา3 4 Happy BirthdayHappy birthday to you ประโยคต่อไปครับเล่นแบบนี้ฮะ Happy birthday Happy birthday เอาเท่านี้ก่อนนะครับจากคอร์ด C ไปคอร์ด F major 7นะครับผมจะจับแบบง่ายแบบไม่ต้องทาบเลยนะครับประโยคที่3เริ่มต้นด้วยคอร์ด C แบบนี้นะครับเต็มฟอร์มนะครับดีดสายเปล่าสายที่3 2ครั้งอีกนะฮะ happy แบบนี้นะครับผมต่อไป bird สายที่1ช่องที่3พร้อมกับสายที่5ครับ bird นะฮะต่อไปคำว่า day ครับสายเปล่าสายที่1 day เห็นไหมฮะ happy birthday ต่อไปนะครับ happy ก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็คือสายที่2ช่องที่1ที่กดอยู่2ครั้งดีด2ครั้งนะครับ happyต่อไปนะครับย้าย2นิ้วบนเนี่ยลงมา1เส้นครับจะเป็น F major 7แล้วนะครับผมแล้วเอานิ้วชี้ออกครับดีดสายที่4พร้อมกับสายที่2เป็น bird เห็นไหมฮะแล้วคำว่า day ครับสายที่3ที่กดอยู่ครับ day ง่ายไหมครับผมพอย้ายมาฟอร์มคอร์ดนี้เอานิ้วชี้ออกดีดสายเปล่าสายที่2 bird day นี่คือประโยคที่3นะครับผม
กลับไปฟอร์มคอร์ด C ใหม่นะฮะเริ่มประโยคที่3ใหม่ด้วยการดีดสายที่3สายเปล่า2ครั้งนะครับมา3 4 Happy Birthday Happy Birthday นี่คือประโยคที่3นะครับต่อไปประโยคที่4นะครับท้ายของ F Major 7ผมจะพับนิ้วชี้เนี่ยนะครับผมไปทาบนะครับผมจากเดิมกดแค่สายที่2ช่องที่1ใช่ไหมฮะผมจะทำให้มันทาบนะครับในสายที่1กับสายที่2 2เส้นแบบนี้ผมจะดีดสายที่1 2ครั้งนะครับเป็น Happy แบบนี้นะครับดีดเสร็จผมจะยกทุกนิ้วออกเหลือไว้แค่นิ้วกลางครับแล้วจะดีดสายที่1สายเปล่ากับสายที่4สายเปล่า1ครั้งก็จะเป็นคำว่า Bird ต่อไปนะครับผมจะกดสายที่2ช่องที่1คำว่า Day นะครับ Day แล้วกลับไปสายที่1สายเปล่า Toแล้วจะเปลี่ยนฟอร์มคอร์ดเป็นคอร์ด G นะครับผมแบบนี้ดีดสายที่6พร้อมกับสายที่2 U ตรงนี้จะเยอะหน่อยนะครับอ้าวกลับมาฟอร์มคอร์ด F major 7ใหม่มันจะมีการดีดสายที่1นะครับที่เราทาบอยู่นะครับ2เส้นแบบนี้ Happy birthday to you อีกทีนึงนะครับ F major 7ดีดสายที่1 2ครั้งแล้วก็เอานิ้วอื่นออกหมดเลยเหลือแค่นิ้วกลางนะครับมา3 4 Happy birthday to you นี่คือ1รอบแล้วนะครับผมโอเคเราได้เมโลดี้ในรอบแรกกันแล้วนะครับรอบที่2เนี่ยเหมือนกันมากมีแค่ช่วงท้ายนิดเดียวที่ต่างกันไปเท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้เรามาเล่นในรอบแรกแบบช้าๆไปพร้อมกันก่อนนะครับมา3 4 Happy birthdayแบบนี้นะครับผมทีนี้ในท่อนที่2เนี่ยเล่นเหมือนกันหมดจนมาถึงคอร์ด G เดี๋ยวผมร้องเล่นให้ดู Happy birthday to you ตรงนี้เหมือนกันนะครับ Happy birthday to you ตรงนี้เหมือนกันครับต่อไป Happy birthday Happy birthday ตรงนี้ก็ยังเหมือนกันอยู่ครับทีนี้ฮะมาถึงตรงนี้ตรงที่เอานิ้วชี้นะครับผมมาทาบสายที่1กับสายที่2ดีด2ครั้งใช่มั้ยฮะ Happyแบบนี้นะครับผมเราทุกนิ้วออกใช่ไหมฮะเหลือแค่นิ้วกลางนะครับผมแบบนี้แล้วดีดสายที่1พร้อมกับสายที่4ใช่ไหมฮะในรอบแรกที่ร้องว่าเบิร์ดต่อไปส่วนที่ต่างกันมีเท่านี้ฮะจับในรูปฟอร์มคอร์ด G แบบนี้ครับแล้วกดนิ้วชี้ลงในสายที่2ช่องที่1ดีดสายที่6พร้อมกับสายที่2ครับเดแล้วกดนิ้วก้อยลงในสายที่2ช่องที่3ครับดีด1ครั้งชูแบบนี้นะครับแล้วก็ลงคอร์ด Cดีดสายที่5พร้อมกับสายที่2คำว่า you ต่างกันก็คือตรงนี้ครับผม day to you แค่3ตัวนี้เท่านั้นนะครับต่างกับรอบแรกนะครับทีนี้มาลองเล่นพร้อมกันนะครับตั้งแต่รอบแรกแล้วก็รอบที่2ต่อกันอย่างละรอบพอนะครับแต่ในความเป็นจริงเราอาจจะร้องวนไปเรื่อยๆนะครับก็คือเล่นในชุดแรกรอบแรกที่ผมสอนไปก่อนนะครับแล้วเมื่อจะจบแล้วเนี่ยก็มาเล่นแบบในรอบที่2นะครับที่มันต่างออกไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นอย่างละรอบพอนะครับแบบช้าๆไปด้วยกันนะครับ3 4 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you รอบที่2นะครับผมแบบง่ายนะครับเอาไปลองฝึกกันดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะสอนในรูปแบบของการเล่นในจังหวะชัฟเฟิลนะครับก็คือมาเล่นเหมือนกันเลยเมโลดี้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของเบสแล้วก็มีการมิวสายเข้ามานะครับอีกส่วนนึงนะครับอ
วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในอีกหนึ่งรูปแบบอย่างที่บอกไปนะฮะเดี๋ยวตามกันมาติดๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาไปฝึกซ้อมตรงนี้กันก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ